สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะมานำเสนอการซักผ้าของร้านซูเปอร์วอชนะคะวิธีการซักคือเปิดประตูซักออกมาค่ะเครื่องซักนะคะแล้วก็ใส่ผ้าลงไปนะคะกรณีนี้อย่าใส่ผ้าให้เต็มตู้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดใส่เต็มตู้แล้วเนี่ยมันจะซักไม่สะอาดค่ะต้องให้เขาหายใจด้วยเสร็จแล้วเราก็ปิดนะคะปิดฝาให้สนิทเลยค่ะเสร็จแล้วเมื่อเราปิดฝาให้สนิทปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำการใส่น้ำยาซักผ้านะคะตรงนี้เนี่ยเป็นที่ใส่น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดค่ะปิดปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกนะคะว่าเราจะซักน้ำเย็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนกรณีน้ำเย็นเนี่ยคือ40 บาทน้ำอุ่น50 บาทแล้วก็น้ำร้อน60 บาทนะคะกรณีนี้ลูกค้าเนี่ยเขาจะใช้น้ำเย็นนะคะก็กดปุ่มน้ำเย็นเลยค่ะกดตรงน้ำเย็นนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะขึ้นคำว่า4นะคะคือ40 บาทค่ะเสร็จแล้วก็หยอดนะคะหยอดเหรียญ40ตรงนี้ก็จะลงเป็น2แล้วก็10นะคะเสร็จแล้วถึงจะกดสตาร์ทค่ะเมื่อไรที่กดสตาร์ทปุ๊บมันจะขึ้นตัวนี้นะคะกรณีอย่างนี้นะคะคือมันเริ่มค้างค่ะต้องกดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะแล้วให้มันขึ้นคำว่าล็อกนี้นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า FILL นะคะก่อนที่ลูกค้าจะออกไปกินข้าวหรือจะออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็มาเอาผ้าทีหลังเนี่ยลูกค้าต้องแน่ใจนะคะว่ามันขึ้นคำว่า FILL ก่อนค่ะเนี่ยค่ะคำนี้นะคะเมื่อไหร่ที่ขึ้นคำนี้แล้วแสดงว่าเป็นนั้นว่าเสร็จนะคะไม่งั้นเดี๋ยวผ้ามันค้างค่ะกรณีนี้เนี่ยกรณีที่จะซักนะคะมันมี2แบบคือจะกดตัวนี้ก่อนแล้วก็หยอดเหรียญหรือจะหยอดเหรียญก่อนแล้วก็กดก็แล้วแต่ลูกค้านะคะค่ะขอบคุณค่ะ